นี้ก็สิมาเฮ็ดวิดีโออันบ็อกซิ่งก็บ่ค่อยได้เฮ็ดปานใดเนาะผมว่าสิลองเฮ็ดเบิ่งอันนี้ก็สิอันบ็อกซ์ตรงหน้านี้Sennheiser เนาะ PXC 550ก็ซื้อมาตับวิกเนาะก็ถือว่าการทดลองซื้อหูฟังดีๆจากอันนึงเนาะก็มีดีเจคนนึงแนะนำมาแต่ว่าให้ใช้Sennheiser ลองเบิ่งสินะก็เลยตัดสินใจซื้อก็สิมาอันบ็อกว่ามันมีหยังในนี้แดเนาะไปเบิ่งกันเลยนะครับมาแกะกันเลยเนาะแกะปลาจริงกับปลามันจะเดินเงินอะไรกับปลาคือสิไว้โหมันต้องปลาแต่สินะมีสควอตจริงเลยไข่เบิ่งเลยกองมาเปล่าไม่หยังมันจะมีผงข้างในเนาะเพื่อพรีเมียมนะกลับจังสินี่จะมีโลโก้โปรแกรมว่าโลโก้Sennheiserเพื่อเป็นกองงามๆมันมันจะมีแบบเป็นแมนนวลเป็นโฟมนุ่มๆแมนนวลแบบควิกไกด์ใครเป็นก็ได้จะเป็นไกด์วิธีใส่เนาะเดี๋ยวเรามาเปิดกันข้างหลังกันได้ขอควรระวัง instruction ต่างๆ safety guide บอกว่าเดี๋ยวทำไมเป็นสิข้างนอกก็จะมีบอกเรื่องฟีเจอร์ต่างๆมี adaptive noise cancellation การเสียงรบกวนก็มีบอกว่ารับประกัน2 ปีแบตเตอรี่30 ชั่วโมงรับได้แต่อัปเกรด to first class ด้านข้างก็จะมีแบบไมค์ฟีเจอร์ต่างๆ Bluetooth ต่างเป็นหูฟังไวเลสเนาะอีกวันหนึ่งก็จะเว้าถึงเรื่องความสามารถในการทัชของข้างๆการใส่ข้างหูฟังมันทัชได้เนาะก็จะมีคำสั่งต่างในการสั่งเพลงสั่งเล่นเพลงหยุดเพลงแล้วก็เด็กเพลงต่างๆเป็นประมาณนี้ก็มีบอกว่าในกล่องซิมีเลยเอามาขายดูเอาแบบนี้เลยข้างในหัวไม้สิดีวะไม้สนับสนุนโดย Samsung สั่งมาโดนแล้วไม้เป็นเจ็ดพับไม้สิเลยหน้าตาประมาณนี้สองด้านหักออกมาแงบแล้วว่าหักออกมาแล้วพลิกมันจะเป็นการเปิดเครื่อง power on ก็จะมีไฟนี่ประมาณนี้ไม่ซ้ายไม่ขวาเป็นหูฟังแบบหุ้มหูเขาเลยกระชีโบนีหูให้สบายหูกว่าก็จะเลือกเป็นเนาะแต่มีคอนโทรลเลอร์อยู่นี่เพิ่มเสียงลดเสียงอยู่นี่เนาะด้านหนึ่งเป็น NFC สามารถแพร์กับโทรศัพท์ก็ได้ยืนประมาณนี้สิโฟกัสคุณภาพเป็นประมาณนี้ก็ถือว่าเฮ็ดออกมาสมราคาของแพงมันอยู่เนาะวันงานประกอบค่อนข้างดี Sennheiser เป็นหูฟังหรือว่าผลิตภัณฑ์เครื่องเสียงแบรนด์จากเยอรมันเนี่ยจะสุดท้ายกับผลิตจีนนั่นแหละที่เข้าใจอยู่ก็ตัวนี้มันอาจจะมีไมค์หลายบอนแต่ผมชื่อได้เหมือนกันไมค์3 ตัวบ่4 ตัวนี่แหละในการตัดเสียงแล้วก็สากด้วย USB micro USB ธรรมดาเนาะมีสายแจ็คลืมบอกมันเป็นโครงหุ้มกักแน่นะไว้เก็บสายกระคักดีกว่าสายจึงบ่หกไปรบกวนมีแจ็คสำหรับสูบกีตาร์นะนี่ก็แจมใส่แอมป์ สาย 3.5 หา 2.5 สำหรับเสียบหูฟังตัวนี้ซุปเข้าหูฟังแล้วก็เปิดฟังได้เลยโดยบ่ต้องเพิ่มแบตเตอรี่แต่ถ้าจะเพิ่มแบตเตอรี่ก็แบตเตอรี่มันจะเป็นอาจจะเป็นตัวตัดเสียง noise cancellation แล้วก็สายสาก USB ธรรมดา micro USB ธรรมดาในกล่องก็จะมีประมาณนี้3 อย่างมาเบิ่งหูฟังละเอียดกันนิดนึง
ฟัง Sennheiser PCX เห็นบ่ PXC 550ก็เป็นรายละเอียดประมาณนั้นแหละตามที่เว้าไปส่วนเรื่องของการฟังเรื่องเสียงต่างๆก็บ่แม่นเสียงฟังหูฟังหรือไกลหรอกแต่ก็ฟังโอเคอยู่สำหรับเสียงก็คันให้เทียบแตกต่างกับพวกที่ดังๆคือพวกบีทนี่ครับคือบีทนี่มันเบสมันจะแน่นๆเนาะแน่นๆเบสแห้งๆเหมาะกับเพลงพวกเพลง EDM หรือเพลงฮิปฮอปหรือว่าเพลงที่แบบใช้เบสแห้งๆเนาะสำหรับใครที่มักฟังเพลงแบบอื่นก็อาจจะมักเสียงแนวโทนอื่นเนาะคือตัวนี้ก็เสียงก็สิประมาณกลางๆแล้วก็มีเบสที่แน่นขึ้นมาหน่อยนึงแต่ก็บ่ถึงขั้นบีทเนาะสำหรับเบสถือว่าโอเคอยู่แต่ก็เท่าที่ฟังก็ยังบ่ทันมีเวลาฟังหลายๆเพลงเทื่อโดยเฉพาะเพลงที่เป็นเพลง raw เพลงไฟล์ .flac หั่นพวกมีหน่อยนึงเพลงบ่ได้มีหลายแล้วก็เรื่องนี่อีกนะกดเพลงครับเนาะสำหรับเสียงก็สิประมาณนั้นซึ่งที่มักเลยก็แม่นระบบตัดเสียงเนาะ noise cancellation น่ะเพราะว่าเวลาเฮ็ดเวียกเนาะเราอยากต้องการความเงียบสินะเราบ่จำเป็นต้องเปิดเพลงก็ได้สามารถใส่สายฟังหูแล้วก็เปิดโหมดมันสิมีสวิตช์อยู่นี่เนาะเปิดโหมดตัดเสียงรบกวนสินะมันก็จะได้มิดเลยเสียงพัดลมเสียงบรรยากาศต่างๆเสียงคนรวมกันเราจะบ่ได้ยินต่อให้เราบ่เปิดเพลงก็สร้างเนาะมันก็สิตัดเสียงเราเป็นแบบคือเรานั่งอยู่ห้องเงียบๆคนเดียวมันคือข้อดีที่ตัดสินใจซื้อก็สงสัยเพราะว่าอยากเฮ็ดเวียกในบรรยากาศที่มันเงียบๆเพราะว่าอยู่เฮือนก็ตอนเฮ็ดเวียกก็ค่อนข้างมีเสียงแบบมีเสียงข้างๆบ้านบ่เสียงข้างนอกมารบกวนเราถ้าเราต้องการแบบมีสมาธิก็แนะนำให้ซื้อสายฟังหูหรือว่าสายฟังหูที่มีระบบตัดเสียงนี่จะดีที่สุดเนาะแนะนำไปจังซั่นแต่ว่าสำหรับวิดีโอนี้ก็สิประมาณนี้แหละก็บ่ได้รีวิวอีหยังหลายดอกมาอันบ็อกซิ่งซื่อๆแล้ววิดีโอต่อไปสิมาอีหยังก็ติดตามต่อไปครับเนาะสิจบเท่านี้แหละ